สวัสดีครับผมชื่อแบงค์นะครับปัจจุบันผมเองเพิ่งจะเรียนจบและอยู่ในช่วงที่กำลังหางานทำซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมในช่วงที่ผมใกล้จะเรียนจบและกำลังมองหาว่าตัวเองอยากจะทำงานแบบไหนแบบตรงสายที่เรียนมาหรืออะไรก็ได้ที่มันได้เงินแต่ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างจะไขว้เขวอยู่พอสมควรผมลังเลและมีความคิดหลายๆอย่างเกิดขึ้นจนกระทั่งผมได้ติดตามรายการใน YouTube ช่องหนึ่งที่เป็นของชาวต่างชาติและชอบทำอะไรแปลกๆทั้งล่าท้าผีทั้งเอากล่องพัสดุจากดาร์กเว็บมาเปิดแล้วก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆบ้างและพวกช่องที่เล่าเรื่องผีๆอีกหลายช่องทั้งของไทยและของชาวต่างชาติจึงทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะทำช่องของตัวเองขึ้นมาบ้างนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ผมได้เจอครับด้วยความที่ผมเรียนมาทางด้านโฆษณาก็พอจะมีความรู้เรื่องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและการทำให้คนสนใจอยู่บ้างแต่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าช่องของผมไม่ได้ดังอะไรและตอนนี้ผมก็ปิดช่องไปแล้วด้วยเพราะมันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ผมต้องยอมทิ้งมันไปถึงแม้ในใจจะอยากทำต่อมากแค่ไหนก็ตามผมเริ่มต้นทำงานเป็นยูทูบเบอร์ด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องดังอะไรมากในทีแรกแต่เพราะเพื่อนๆรวมถึงอาจารย์ที่รู้ว่าผมทำช่องได้เข้าไปดูช่องของผมแล้วก็มีคำแนะนำมากมายรวมถึงบางคนก็ให้กำลังใจจนโอเวอร์เกินจริงทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมในทีแรกนั้นผมก็ทำแนวเล่าเรื่องผีๆโดยการหาเรื่องที่เป็นตำนานต่างๆมาผสมกับการแต่งสีใส่ไข่ให้ดูน่ากลัวมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเหมือนกับช่องอื่นๆผมเข้าใจนะครับว่ามันมีหลายช่องมากๆที่ทำแนวเล่าเรื่องผีเหมือนกับช่องนี้ที่ผมได้ส่งเรื่องเล่านี้เข้ามาตัวผมเองก็มั่นใจและคิดเอาเองว่าเรื่องที่ผมได้เสนอไปจะต้องมีคนติดตามแต่เหมือนยิ่งดันทุรังก็ยิ่งรู้สึกห่วยแตกครับผมเลยเลือกที่จะทำเนื้อหาใหม่ๆคล้ายกับช่องอื่นที่ผมติดตามมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เวิร์กบอกตรงๆว่ายอดวิวน้อยมากที่สำคัญแทบจะไม่มีคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอะไรเลยจนกระทั่งผมเริ่มคิดได้แล้วว่าผมต้องหาอะไรทำใหม่ๆผมเลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องผีในแบบของตัวเองแบบที่มีคนแสดงในเวลาสั้นๆแต่ทำจริงเล่นจริงโดยที่ตอนแรกผมขอให้เพื่อนในกลุ่มเดียวกันมาช่วยแสดงให้ซึ่งก็มีไอ้ต้นไอ้ทอยและปิ่นครับผมหาข้อมูลรูปแบบงานต่างๆและขอความเห็นจากเพื่อนๆแต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะชอบไปทางแนวตลกๆมากกว่าซึ่งส่วนตัวของผมอยากจะให้มันออกมาดูน่ากลัวจะเวิร์กเหรอวะมึงแน่ใจเหรอกูว่าทำแนวตลกๆแกล้งคนน่าจะดีกว่านะไอ้ต้นบอกกับผมซึ่งเพื่อนคนอื่นก็เห็นด้วยแต่ผมก็ยังคงยืนยันคำเดิมและในตอนแรกที่ผมอยากจะทำก็คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงรักผู้ชายคนหนึ่งแล้วทำของใส่ซึ่งในตอนนั้นผมเองที่ไม่ได้มีความรู้และผมก็ไม่คิดจะเชื่อเรื่องราวแบบนี้ถึงจะเคยฟังเคยดูมาบ้างว่ามันน่ากลัวขนาดไหนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลอะไรเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ทำใส่ไอ้ทอยเหรอแล้วถ้ามันชอบเราขึ้นมาจริงๆล่ะปิ่นถามผมในตอนที่ผมเอาบทมาคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งไม่หรอกแค่ทำหลอกๆนะสวดเฉพาะบางท่อนไม่ต้องสวดจบก็ได้แม่งเสียวว่ะกูมีแฟนแล้วนะเว้ยมันจะไม่มีผลอะไรจริงๆใช่ไหมท
ถ้ามีเดี๋ยวกูพาไปแก้ของเอง ไอ้ต้นพูดเสริมไอ้ทอยแบบติดตลกผมกับปิ่นก็เลยตลกไปด้วยสุดท้ายเราก็ตกลงกันว่าจะทำแบบเดิมที่วางไว้ครับวันแรกที่พวกเรานัดกันมาถ่ายคือวันเสาร์ที่ว่างตรงกันทุกคนแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆตามบทตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงกลางคืนซึ่งเป็นฉากที่ต้องทำของใส่กันผมไอ้ต้นกับไอ้ทอยก็ช่วยกันจัดของจัดฉากต่างๆเพื่อเตรียมพร้อมรอให้ปิ่นมันมาเข้าฉากถึงแม้ว่าไอ้ปิ่นจะดูเกรงๆมากก็ตามเฮ้ยปิ่นอย่าเกรงดิต้องเอาไปออกช่องหารายได้นะเว้ยไม่ใช่ส่งอาจารย์เล่นให้มันดีๆหน่อยไอ้แบงค์มึงนี่ก็นะเพื่อนอุตส่าห์มาเล่นให้ยังจะไปด่ามันอีกไอ้ต้นหันมาต่อว่าผมแต่ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วหันไปบอกกับปิ่นอีกครั้งว่าผมแค่อยากจะทำให้มันดีเพราะตั้งใจจะให้มันเป็นอาชีพที่หารายได้ในอนาคตหลังจากที่เรียนจบและถ้ามันเวิร์กเราก็จะได้ทำต่อกันยาวๆสวดตามนี้ให้จบเลยใช่ไหมเออตามนั้นเลยและเพราะแบบนี้นี่เองที่ผมหลุดปากพูดออกไปจึงทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนหลังจากวันแรกที่ถ่ายกันไปผมก็กลับมาดูฟุตภาพที่ผมถ่ายครับซึ่งอารมณ์และภาพที่ถ่ายออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีถึงแม้จะใช้เพียงแค่กล้องตัวเดียวก็ตามแต่ความน่ากลัวของมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่นักหรือเพราะผมเป็นคนเขียนบทเองก็ไม่รู้ผมจัดการตัดต่อในช่วงแรกของเรื่องเสร็จแล้วก็เหลือครึ่งหลังที่ต้องรอถ่ายในอาทิตย์ถัดไปซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มเพื่อนของพวกเราจู่ๆไอ้ทอยกับปิ่นก็เริ่มสนิทกันจนผมกับไอ้ต้นเริ่มผิดสังเกตและในตอนที่คุยเรื่องบทที่จะต้องถ่ายกันในวันเสาร์เสร็จแล้วสองคนนั้นก็เดินทางกลับไปด้วยกันเหลือแค่ผมกับไอ้ต้นที่ยังคุยกันถึงภาพที่จะถ่ายอยู่กูว่ากูสงสัยเรื่องนึงว่ะผมหันไปมองไอ้ต้นและรู้อยู่แล้วว่ามันหมายถึงเรื่องอะไรเรื่องไอ้ทอยกับปิ่นใช่ไหมไอ้ต้นพยักหน้าผมเองก็มีความรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันเพราะไอ้ทอยมันมีแฟนแล้วกูว่าจริงๆมันอาจจะสนิทกันตั้งนานแล้วก็ได้นะมันเรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อนนะเว้ยผมพูดออกไปเพราะไม่อยากจะคิดไปในทางไม่ดีและไม่ได้คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยครับกูก็ลืมไปยังไงถ้ามีอะไรมึงบอกกูหน่อยนะกูสงสารน้องกูถ้ามันจะผมรีบตบไหล่ไอ้ต้นเพื่อบอกให้มันรู้ว่าผมเข้าใจในสิ่งที่มันต้องการจะบอกเพราะน้องฝนที่เป็นแฟนของไอ้ทอยก็คือน้องสาวแท้ๆของไอ้ต้นวันต่อมาผมและไอ้ต้นก็เดินทางไปที่หอพักของไอ้ทอยที่เราจะไปถ่ายฉากที่เหลือกันให้จบแต่เมื่อไปถึงผมกับไอ้ต้นก็รู้สึกแปลกใจมากที่เห็นปิ่นอยู่ในห้องของไอ้ทอยอยู่แล้วและดูเหมือนจะมาถึงนานแล้วด้วยในวันนี้เป็นฉากเลิฟซีนที่ผมเองตั้งใจว่าจะถ่ายกันแค่หลอกๆแต่ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าผมกับไอ้ต้นเองก็ยังอึ้งๆที่ทั้งสองคนเล่นกันแบบจริงจังแบบที่ถ้าจะให้พูดกันตรงๆมันเกือบจะเหมือนหนังสดที่พวกเราชอบเรียกกันเลยครับผมรีบสั่งคัดไอ้ต้นเองก็ดูจะหงุดหงิดมากแต่ท่าทางของไอ้ทอยกับปิ่นดูสนุกสนานจนเกินเหตุหลังจากงานเสร็จไอ้ต้นก็ขอตัวกลับไปก่อนทันทีที่ผมยังอยู่ในห้องกับไอ้ทอยและปิ่นผมเลยตัดสินใจถามว่าทั้งสองคนชอบกันเหรอแต่สองคนนั้นไม่ตอบอะไรนอกจากยิ้มให้กันและหันมามองที่ผม
แค่นั้นผมก็พอจะรู้คำตอบแล้วครับผมกลับมาจากหอไอ้ทอยก็รีบมาเปิดดูฟุตภาพด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และไม่อยากจะคิดว่าถ้าฉากนี้ถูกปล่อยออกไปทั้งผมเองที่เป็นคนเอาลงช่องและไอ้ต้นกับน้องฝนก็น่าจะไม่โอเคทั้งนั้นแต่ในระหว่างที่ผมกำลังดูฉากที่ว่านั้นในคอมพิวเตอร์ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นภาพซ้อนขึ้นมาที่ตัวของปิ่นเหมือนเป็นคนอีกคนที่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงและในตอนนั้นเสียงของวิดีโอก็ผิดกับตอนที่ผมและไอ้ต้นได้ยินเป็นอย่างมากเพราะมันมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นระยะเหมือนเสียงสวดอะไรสักอย่างและพอผมลองสังเกตดูดีๆก็เห็นว่าที่ปากของปิ่นขยับอยู่ตลอดเวลาผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองพยายามกรอกลับไปกลับมาและพยายามที่จะฟังให้ละเอียดมากที่สุดแต่ทุกอย่างมันก็ยังได้ยินแบบเดิมซ้ำๆจนสุดท้ายผมก็ต้องเรียกไอ้ต้นให้มาดูด้วยกันกูว่ามันแปลกๆแล้ววะไอ้ต้นพูดกับผมทันทีที่มันได้ดูฟุตเทจที่ถ่ายมาปิ่นมันสวดจริงเล่นจริงในตอนแรกนี่หว่าไอ้ต้นพูดต่อผมเลยรีบกลับไปเปิดดูฟุตก่อนหน้านี้และพอสังเกตดูดีๆก็เห็นว่าปิ่นสวดจนจบบทจริงๆถึงแม้เราจะใช้ของจริงๆแต่ผมก็พยายามถ่ายหลอกๆผมกับไอ้ต้นเริ่มรู้สึกไม่ดีเลยตัดสินใจที่จะไปหาปิ่นที่หอแต่ก็ไม่เจอครับและคิดว่าปิ่นน่าจะอยู่ที่หอของไอ้ทอยอย่างแน่นอนด้วยความที่รปภ.เห็นว่าผมกับไอ้ต้นมาบ่อยๆก็เลยพาพวกผมขึ้นไปและตอนที่ผมกับไอ้ต้นได้เจอกับทั้งสองคนในห้องทั้งคู่ก็อยู่ในสภาพที่กึ่งจะเปลือยครับไอ้ต้นมันระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็เลยเดินเข้าไปต่อยที่หน้าของไอ้ทอยจนหงายหลังไปผมเองก็รีบเข้าไปห้ามพร้อมกับรปภ.ที่ขึ้นมาด้วยกันตอนแรกไหนมึงบอกว่าจะไม่อะไรไม่คิดอะไรแล้วทำไมมึงทำกับน้องกูแบบนี้วะไอ้ต้นพูดออกมาเสียงดังจนห้องอื่นต้องเปิดประตูออกมาดูผมเลยบอกให้เข้าไปเคลียร์กันในห้องและมันก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลยครับผมเองรู้สึกผิดมากๆเพราะเหมือนสิ่งที่ผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะให้เป็นเนื้อหาในช่องของผมตอนนี้มันดันเกิดขึ้นจริงๆแบบที่ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะคิดว่าไอ้ทอยมันก็ดูรักน้องฝนดีส่วนปิ่นเองก็มีคนคุยอยู่หลายคนและไม่เคยมีท่าทางว่าจะชอบไอ้ทอยเลยแต่ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้เวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงที่พวกเรา4 คนอยู่ในห้องของไอ้ทอยและพยายามจะคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรมากนักโดยเฉพาะเวลาที่ไอ้ต้นต่อว่าปิ่นด่าปิ่นไอ้ทอยก็จะปกป้องทุกครั้งจนผมต้องเข้าไปห้ามและบอกว่าให้แยกย้ายกันก่อนแล้วค่อยคุยกันวันหลังเราถึงได้แยกย้ายกันไปมึงก็อย่าเพิ่งไปบอกน้องมึงแล้วกันเดี๋ยวจะเสียใจเอาจะสอบอยู่แล้วด้วยไอ้ต้นไม่ได้ตอบอะไรผมและเดินเข้าหอพักของมันไปผมตัดสินใจที่จะย้อนกลับไปหาปิ่นที่หอพักอีกรอบผมดักรออยู่ประมาณเกือบชั่วโมงก็เห็นว่าไอ้ทอยขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งปิ่นที่หอพักผมรอจังหวะที่ไอ้ทอยมันขี่รถออกไปแล้วรีบวิ่งเข้าไปหาปิ่นทันทีปิ่นเอาดีๆมึงทำจริงใช่ไหมพอปิ่นเห็นผมถามอย่างนั้นท่าทางของปิ่นก็ดูตกใจมากปิ่นไม่ได้พูดอะไรแต่บอกให้ผมขึ้นไปที่ห้องของตัวเองด้วยกันนานมากแล้วที่ผมไม่ได้มาที่ห้องของปิ่นเลยแต่ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดีจนกระทั่งมันหยิบกล่องอะไรบางอย่างที่ไม่ใหญ่มากออกมาจากตู้เสื้อผ้าชั้นบนสุดกูทำจริงๆ
ปิ่นมันพูดกับผมทำเอาผมทั้งอึ้งทั้งตกใจแล้วปิ่นมันก็บอกว่าจริงๆมันชอบไอ้ทอยมานานแล้วที่มันคุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆไม่ยอมคบใครสักทีก็เพราะรอไอ้ทอยแล้วพอผมคิดเนื้อหาแบบนี้ออกมาและมันก็เห็นว่าผมให้เล่นจริงๆมันก็เลยลองดูคืนแรกที่มันได้บทสวดจากที่ผมหามาให้มันก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและหาของไอ้ทอยมาได้มันก็เลยลองสวดดูแล้วมันเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเพียงแค่ไม่กี่วันไอ้ทอยจะเข้าหามันและรู้สึกหลงมันในแบบที่มันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นแบบนั้นมึงทำบ้าอะไรเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าของพวกนี้มันน่ากลัวนะเว้ยก็ถ้ามึงไม่คิดจะทำคอนเทนต์แบบนี้ตั้งแต่แรกกูก็คงไม่อยากลองทำหรอกนี่ไงมันก็พิสูจน์ในสิ่งที่มึงอยากทำอยากลองแล้วไงคนดูจะได้เชื่อมึงไม่โอเคเหรอผมได้แต่นิ่งเงียบกับคำพูดของปิ่นมันแทงใจดำผมมากเพราะมันจริงทุกอย่างผมตั้งใจอยากจะทำคลิปออกมาให้มันดังๆให้มีคนสนใจแต่ผมก็ไม่คิดว่านักแสดงของผมจะเล่นไสยศาสตร์และมันก็ได้ผลจริงๆผมถามย้ำกับปิ่นไปอีกว่าสิ่งที่ผมหามามันไม่น่าจะได้ผลขนาดนั้นปิ่นเองที่เป็นคนตรงๆก็บอกกับผมว่าสิ่งที่ผมบอกมันเหมือนเป็นความคิดเริ่มต้นให้กับมันและมันก็หามาลองทำเองเพิ่มอีกจนได้ผลมาถึงตอนนี้แล้วมันก็ไม่อยากจะให้ทุกอย่างต้องพังลงเพียงเพราะผมรู้ความจริงแล้วกูจะพายทอยไปแก้ของแล้วมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูอีกผมพูดเสียงดังออกไปด้วยความโมโหเพราะความเห็นแก่ได้และเห็นแก่ตัวของปิ่นที่บอกออกมาโดยไม่มีสำนึกอะไรเลยถ้ามึงพามันไปมึงไอ้ต้นแม้แต่อีฝนก็อย่าได้คิดว่าจะอยู่อย่างเป็นสุขในตอนนั้นผมไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะได้ยินประโยคนี้ออกมาจากปากของเพื่อนที่ผมรู้สึกสนิทและไว้ใจมากคนหนึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งของเหล่านี้เมื่อเข้าไปพัวพันแล้วจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้หลังจากวันนั้นผมก็กลับมาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ไอ้ต้นฟังรวมถึงเล่าให้พ่อกับแม่ของผมฟังด้วยไอ้ต้นก็จัดการบอกน้องฝนน้องสาวของตัวเองและเล่าเรื่องทุกอย่างถึงแม้มันจะสร้างความเสียใจให้กับน้องฝนแต่มันก็ดีกว่าปล่อยให้ถูกหลอกไปเรื่อยๆพ่อกับแม่เองก็บอกให้ถอยห่างและอย่าเข้าไปยุ่งจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรพาตัวเองเข้าไปยุ่งกับอะไรแบบนี้สุดท้ายสิ่งที่ผมหวังไว้มันก็ไม่สำเร็จครับไม่ได้มีการปล่อยคลิปอะไรออกไปและผมก็ล้มเลิกความตั้งใจไปลบช่องทิ้งและคิดหาทางอื่นหาอาชีพอื่นที่คิดว่าตัวเองพอจะทำได้แทนเรื่องราวของผมจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สยองขวัญมากมายเท่าไหร่นักแต่ที่ผมอยากจะบอกคือเรื่องความน่ากลัวของจิตใจมนุษย์มากกว่าครับที่เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วใครคิดอะไรเราอาจจะได้รู้ก็ต่อเมื่อเขายอมเผยท่าแท้ออกมาเองและค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากสิ่งที่เราโดนกระทำและตั้งแต่ที่เรียนจบมาจนถึงตอนนี้เชื่อไหมครับว่าไม่กี่วันก่อนผมเพิ่งจะได้เจอกับปิ่นและไอ้ทอยแต่ไอ้ทอยมันมาในสภาพของดวงวิญญาณที่ตามติดปิ่นไม่ยอมไปไหนแม้แต่ในตอนที่สวดอภิธรรมศพของตัวมันเองผมก็ยังเห็นไอ้ทอยนั่งตัวติดกับปิ่นอยู่ด้วยแม้ตัวจะจากไปแล้วแต่จิตที่ยังห่วงหาก็ยังคงอยู่เพราะถูกผูกบ่วงให้กลายเป็นพันธะต่อกันไว้ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังและคิดว่ามันเป็นเวรกรรมที่แต่ละคนจะต้องเผชิญกรรมใครก็กรรมมันนะครับ
ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของผม สวัสดีครับ